สวยงามค่ะคุณผู้ชมบอนสีค่ะบอนสีสวยๆค่ะบอนสีสวยๆสวยงามมากค่ะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวหนอนตัวเขียวๆค่ะชอบมากินต้นบอนสีแล้วก็เหลือแต่ใบค่ะเหลือแต่ใบค่ะอันนี้รอดพ้นมาได้แตกใหม่ค่ะนี่แตกใหม่ค่ะแตกใหม่เนี่ยเริ่มเนี่ยค่ะแหว่งไปนิดนึงแล้วค่ะเจอตัวพอดีเลยค่ะเจอตัวพอดีเลยตัวเล็กๆสวยงามค่ะคุณผู้ชมสวยงามค่ะบอนสีสวยงามมากๆหยุดบรรยายให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้ฟังเสียงนกค่ะฟังเสียงนกบ้านอยู่ใกล้ถนนค่ะเวลาออกมาถ่ายทำคลิปนอกบ้านก็เสียงรถจะดังวิ่งผ่านไปมาอย่างเงี้ยค่ะบอนสีลมพัดค่ะลมหนาวค่ะคุณผู้ชมดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กเนี่ยค่ะลมหนาวค่ะลมหนาวพัดมาดุกดิกดุกดิกใบบอนสีดิ้นดุกดิกดุกดิกแต่ตากล้องก็หนาวค่ะเพราะว่าอากาศเย็นวันนี้อากาศเย็นกว่าเมื่อวานกว่าเย็นกว่าทุกๆวันนะคะอากาศเย็นกว่าทุกวันน่าจะเสียงนกกาเมื่อกี้ที่ดังเมื่อกี้เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะใช่เลยค่ะใช่เลยเสน่ห์ของต่างจังหวัดก็อย่างเงี้ยค่ะธรรมชาติเสียงนกเสียงกาเดี๋ยวนะคะตรงนี้จะเป็นเนี่ยค่ะก็เอามาฟื้นฟูใหม่ค่ะเพราะว่าโดนหนอนกินแล้วก็เหลือแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเขาก็แตกมาใหม่ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าบอนสีเป็นอะไรที่แบบว่าถึงต้นจะแห้งเหี่ยวไปอะไรเงี้ยโดนหนอนกัดกินใบไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่เพราะว่าเขามีหนอนเนี่ยนี่นะคะเนี่ยค่ะว่านเปาะหมดเลยค่ะเหลือแค่นี้ค่ะโดนหนอนกินค่ะหนอนกินงาช้างอวบๆค่ะตอนนี้กำลังขยายนี่ค่ะขยายไปเรื่อยๆเพราะว่าสวยงามดีค่ะกำลังจะหากระถางใหม่มาเปลี่ยนค่ะนี่ค่ะอวบอวบมากค่ะอวบมากอวบมากสมบูรณ์ค่ะเพราะว่าไม่ได้ให้ตากแดดค่ะอยู่แต่ในร่มอยู่ในร่มชมบอนสีแล้วก็มาชมงาช้างอีกสวยงามค่ะสวยงามเดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยค่ะกระถางตอนแรกที่ใช้กระถางเล็กเพราะว่าไม่คิดว่าเขาจะโตขนาดนี้เพราะว่าต้นเล็กมากค่ะคุณผู้ชมต้นเล็กมากเล็กนิดเดียวเองต้นเล็กนิดเดียวโอ้ยิ่งดูยิ่งแบบว่าสงสารมากต้องเปลี่ยนกระถางให้ใหม่ค่ะต้องเปลี่ยนกระถางใหม่ว่านงาช้างแล้วก็มาจบที่บอนสีนะคะบอนสีสวยงามค่ะ